อ่าถ้าเราลองสังเกตโครงสร้างอำนาจหรือกลุ่มผู้นำระดับสูงสุดของสปปลาวในยุคปัจจุบันนี้นะครับอือฮึไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี หรือแม้แต่ประธานสภาแห่งชาติ คือมันมีจุดเชื่อมโยงจุดหนึ่งที่น่าทึ่งมากครับ อ๋อไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่าพวกเขาสังกัดพรรคการเมืองเดียวกันใช่ไหมคะใช่เลยครับ คือมันลึกกว่านั้นมากแบบว่า พวกเขาล้วนเคยใช้ชีวิตในวัยเด็ก ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน ไปอยู่ในโรงเรียนประจำลับๆที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขาของประเทศจีนครับ โหฟังดูเหมือนพล็อตหนังสายลับเลยนะคะจริงครับ บางคนเนี่ยถูกส่งไปที่นั่นตั้งแต่เพิ่งจะอายุได้แค่6ขวบเองนะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การสำรวจข้อมูลแบบเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ ค่ะวันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆมาพูดคุยกันบันทึกทางประวัติศาสตร์แล้วก็ข้อมูลที่ถูกจัดชั้นเป็นความลับระดับชาติมายาวนานเกือบ50 ปีเลยนะครับ ซึ่งมันเพิ่งถูกเปิดเผยออกมาเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ต้องบอกว่าเป็นชุดข้อมูลที่มาเปลี่ยนมุมมองทางประวัติศาสตร์ของเราอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะเอกสารพวกนี้เนี่ยมันครอบคลุมช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดในยุคสงครามเย็นเลย อ่าฮะช่วงประมาณปีไหนนะครับตั้งแต่ปี 1961 ถึง 1978 ค่ะ คือการที่เรานำบันทึกเหล่านี้มากางดูในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาท่องจำอดีตนะคะ ครับผม แต่เพื่อทำความเข้าใจกลไกเลยค่ะว่ารัฐบาลปักกิ่งและเวียงจันทร์ในวันนั้นเขาสามารถประกอบร่างสร้างสถาปัตยกรรมแห่งอำนาจที่ส่งผลสะเทือนมาถึงภูมิรัฐศาสตร์โลกในยุคปัจจุบันได้ยังไง ใช่ครับ เป้าหมายของเราในวันนี้คือการถอดรหัสเลยว่าไอปฏิบัติการลับทางทหารที่เต็มไปด้วยควันปืนในวันนั้นเนี่ยมันมีกลไกการทำงานยังไง ถึงได้กลายร่างมาเป็นอิทธิพลทางเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เส้นทางการทูตอันมหาศาลที่เราเห็นกันทุกวันนี้ อืมน่าสนใจมากค่ะ โอเค เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เริ่มจากความเคลื่อนไหวทางกายภาพที่น่าจะยิ่งใหญ่แล้วก็ซับซ้อนที่สุดก่อนเลย ได้เลยค่ะ นั่นก็คือการเคลื่อนย้ายกำลังคนขนาดมหึมาภายใต้ฉากหน้าของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานครับ อ่าถ้าเราลองดูตัวเลขสถิติจากบันทึกที่ถูกเปิดเผยออกมานะคะ จะเห็นว่ามีกองกำลังทหารและประชาชนชาวจีนมากกว่า100,000 คนเลยค่ะที่ถูกส่งข้ามพรมแดนเข้าไปในประเทศลาวในช่วงเวลานั้น เฮ้ย100,000 คนเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ100,000 คนเลย คือภารกิจหลักที่ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเขาบอกว่าเป็นการเข้าไปช่วยเหลือสร้างถนนค่ะ แบบว่าเป็นวิศวกรสร้างทางอะไรแบบนั้น ใช่ค่ะ แต่เบื้องหลังที่แท้จริงคือการวางรากฐานโครงข่ายโลจิสติกเพื่อสนับสนุนสงครามอสมมาตรหรือ asymmetric warfare อย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะ โห คน100,000 คนนี้มันเทียบเท่ากับประชากรของเมืองขนาดย่อมๆเมืองหนึ่งเลยนะครับ ใช่ค่ะ ถือว่าสเกลใหญ่มาก คำถามคือในยุคที่ดาวเทียมสอดแนมแล้วก็เครื่องบินลาดตระเวนของฝ่ายตะวันตกเนี่ยบินว่อนเต็มท้องฟ้าไปหมด การซ่อนกองทัพขนาดมหึมาขนาดนี้เขาทำได้ยังไงครับ เอกสารชี้ให้เห็นถึงยุทธวิธีพรางตัวที่ล้ำลึกมากค่ะ คือทหารช่างของจีนเนี่ยจะเดินทางมาจนถึงชายแดนใช่ไหมคะครับ แล้วทันทีที่พวกเขาก้าวข้ามพรมแดนปุ๊บ พวกเขาจะถอดเครื่องแบบทหารจีนออกเลยค่ะ แล้วสวมเครื่องแบบของทหารฝ่ายประเทศลาวแทนทั้งหมด อ๋อ เพื่อลวงตาศัตรูทางอากาศสินะครับ ถูกต้องค่ะ เพื่อให้ศัตรูเข้าใจว่าอ๋อนี่คือกองกำลังท้องถิ่น หรือไม่ก็เป็นแค่วิศวกรชาวลาวที่กำลังมาสร้างถนนปกติ เป็นการพรางตัวที่แนบเนียนมากครับ ใช่ค่ะ มันเป็นกลยุทธ์การพรางตัวทั้งทางสายตาและทางการเมืองที่แยบยลมากค่ะ เพราะภายใต้เครื่องแบบเหล่านั้น รัฐบาลจีนได้ส่งความช่วยเหลือเข้ามาสร้างถนนยุทธศาสตร์ถึง7 สายในพื้นที่ภาคเหนือของลาวเลยนะคะ 7 สายเลย ในช่วงเวลาประมาณ10 กว่าปีใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ระหว่างปี 1962 ถึง 1978 บันทึกหนึ่งที่อธิบายถึงสเกลของปฏิบัติการนี้ได้ชัดเจนที่สุดเลยเนี่ย คือเหตุการณ์ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 1962 ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นครับ วันนั้นเนี่ยทหารช่างของจีนจำนวน 4,315 นาย พร้อมด้วยรถบรรทุกอีก 60 คัน และล่อสำหรับบรรทุกของอีก 610 ตัวถูกส่งข้ามพรมแดนเข้ามาค่ะ เดี๋ยวนะครับ ล่อ 610 ตัวเลยเหรอฮะ โอ้ ภาพที่เกิดขึ้นในตอนนั้นมันคงเหนือจินตนาการมากๆเลยนะครับ ทหารกว่า 4,000 นายกับล่ออีกหลายร้อยตัว ต้องมาทำงานแข่งกับเวลาเพื่อเจาะภูเขาหิน และไม่ใช่แค่เจาะภูเขานะคะ พวกเขายังสร้างควานและท่อระบายน้ำถึง 209 แห่ง ในระยะทางเกือบ 85 กิโลเมตรด้วย จนมันแล้วเสร็จในปี 1963 ใช่ไหมครับ แล้วก็ถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า เส้นทางมิตรภาพลาวจีน ใช่ค่ะ ชื่อนั้นเลย
คือถ้าจะให้อุปมาอุปไมยนะครับปฏิบัติการนี้มันคือม้าโทรจันในเวอร์ชั่นของโครงสร้างพื้นฐานอย่างแท้จริงเลยครับ ม้าโทจันยังไงคะก็คือการใช้โครงสร้างพัฒนาประเทศมาเป็นเปลือกนอกไงครับเพื่อซ่อนภารกิจทางทหารแล้วก็การแทรกแซงทางการเมืองระหว่างประเทศเอาไว้ข้างในอืเห็นภาพเลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือ เหตุผลที่ถนนเส้นนี้มีความสำคัญระดับชี้เป็นชี้ตายเนี่ย มันเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ถนนสำหรับให้ชาวบ้านสัญจรค้าขายปกติค่ะ แต่เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ทหารใช่ไหมครับถูกต้องค่ะ มันคือเส้นเลือดใหญ่ทางโลจิสติกที่เข้ามาเปลี่ยนสมดุลอำนาจในสงครามเลย ข้อมูลที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากถนนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างค่ะ ฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับในช่วงปี 1969 ถึง 1973 จีนจำเป็นต้องส่งกองพลทหารที่ 705 302 303 และ 304 เข้ามาตรึงกำลังในพื้นที่นี้เลยนะคะ โหส่งมา4กองพลเลยเพื่อป้องกันถนนเส้นนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ เพื่อทำหน้าที่ปกป้องภัยทางอากาศโดยเฉพาะเลย พวกเขาต้องปะทะกับเครื่องบินรบ ฝ่ายตรงข้ามถึง 95 ครั้งเลยนะคะ ปะทะ 95 ครั้งกลางอากาศเพื่อปกป้องถนนเนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็สอยเครื่องบินศัตรูร่วงไปได้ 35 ลำ และสร้างความเสียหายให้อีก 25 ลำด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อรักษาสภาพของถนนเส้นนี้เอาไว้ให้ได้ค่ะ ถนนที่ต้องแลกมาด้วยการทำสงครามกลางอากาศอย่างดุเดือดถึงเกือบ100 ครั้งเนี่ยนี่แสดงว่าสิ่งที่เขากำลังขนส่งผ่านถนนเส้นนี้มันต้องมีมูลค่าทางยุทธศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้แน่แน่นอนค่ะ ๆซึ่งนี่พอดิบพอดีกับข้อมูลชุดต่อไปที่เราเตรียมมาเลยครับเพราะเมื่อมีเส้นเลือดใหญ่แล้วคำถามที่ตามมาก็คือแล้วพวกเขาใช้มันลำเลียงอะไรล่ะอือฮึ นั่นนำพวกเราไปสู่เรื่องราวของโลจิสติกการขนอาวุธและก็การปลูกฝังอุดมการณ์ที่ลึกซึ้งมากครับถูกต้องค่ะ คือต้องบอกว่าก่อนที่โครงข่ายถนนพวกนี้จะเสร็จสมบูรณ์เนี่ย การขนส่งยุทโธปกรณ์มันคือฝันร้ายทางโลจิสติกอย่างแท้จริงเลยนะคะ ฝันร้ายยังไงครับบันทึกในเดือนกันยายนปี 1963 ระบุว่าฝ่ายลาวเนี่ยต้องจัดตั้งคณะเดินทางจำนวน 250 คน เดินเท้าข้ามเทือกเขาและป่าทึบเป็นเวลาถึง 2 เดือนเต็มเลยนะคะ 2 เดือน เพื่อไปเอาอาวุธเนี่ยนะครับใช่ค่ะ เพียงเพื่อไปรับอาวุธจากชายแดนจีนแล้วแบกกลับมากองบัญชาการที่เมืองไซแขวงอุดมไซค่ะโหการเดินเท้าฝ่าดงระเบิดและป่าทึบตั้ง2 เดือน เพื่อแบกอาวุธกลับมาเนี่ยมันเป็นกลไกการทำสงครามที่ต้องใช้ต้นทุนทางร่างกายสูงมากๆเลยนะครับใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงกลไกการเอาตัวรอดของขบวนการปฏิวัติเลย ที่ต้องอาศัยทั้งความทรหดแล้วก็สายส่งกำลังบำรุงจากมิตรประเทศอย่างจีนแต่ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าการส่งมอบอาวุธก็คือการส่งมอบพวกมันสมองและอุดมการณ์ครับน่าสนใจค่ะ เล่าต่อเลยค่ะคือในเอกสารมันระบุว่าในเดือนเมษายน 1963 เนี่ยประธานไกรสอนพรหมวิหาร และก็สุภานุวงศ์ซึ่งเป็นผู้นำระดับสูงของลาว ได้ร้องขอความช่วยเหลือด้านที่ปรึกษาทางยุทธศาสตร์จากจีนครับแล้วทางจีนตอบรับยังไงคะประธานเหมาเจ๋อตงได้ตอบรับด้วยการส่งนายพลระดับสูงเลยนะครับ คือนายพลดวนซูควานกับเหลี่ยงเวนยิ่งนำทีมผู้เชี่ยวชาญ 12 คนเข้ามาประจำการอย่างลับๆในถ้ำที่เมืองเวียงไซเลย โห มาบัญชาการกันในถ้ำเลยนะคะ ใช่ครับ แต่ว่ากลไกการสร้างคนของจีนมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในฐานระดับสูงหรอกครับ มันนำไปสู่โปรเจกต์ระดับมหากาพย์โปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อว่าโรงเรียนน้องน้อย 67 ครับโรงเรียนน้องน้อย 67 นี่เป็นมากกว่าสถานศึกษาธรรมดานะคะ ยังไงครับมันคือสถาบันบ่งเพาะผู้นำแห่งอนาคตเลยค่ะ ถูกสร้างขึ้นในเดือนธันวาคมปี 1967 ที่มณฑลกวางซีบนพื้นที่กว้างถึง 20 เฮกตาร์เลยนะคะ กว้างมากนะครับ มีอาคารเยอะไหมครับ ประกอบด้วยอาคารกว่า 30 หลังเลยค่ะ รัฐบาลจีนทุ่มงบประมาณการก่อสร้างไปถึง 1.39 ล้านหยวนเลยนะคะ1,390,000 หยวนเลยล่ะครับ ใช่ค่ะ เพื่อเป็นพื้นที่รองรับและฟูมฟักเด็กนักเรียนชาวลาวโดยเฉพาะเลย ซึ่งตลอดช่วงเวลาดำเนินการเนี่ยมีเยาวชนลาวเดินทางไปศึกษาที่นั่นมากกว่า1,000 คน แบ่งออกเป็น 8 รุ่นเลยค่ะขออนุญาตสวมบทบาททนายจำเลย ตั้งคำถามตัวโตๆตรงนี้นิดนึงนะครับ ได้เลยค่ะ คือบริบทในช่วงปลายยุค 1960 เนี่ย มันคือช่วงที่ประเทศจีนกำลังบอบช้ำอย่างหนัก จากการปฏิวัติวัฒนธรรม เศรษฐกิจภายในประเทศตอนนั้น เรียกได้ว่าอยู่ในภาวะวิกฤตสุดจริงค่ะ ผู้คนนับล้านกำลังอดอยากเลย ๆ ใช่ไหมครับ
แต่รัฐบาลปักกิ่งกลับอนุมัติเงินมหาศาลเกือบ 1.4 ล้านหยวน เพื่อสร้างโรงเรียนขนาดใหญ่ให้เด็กต่างชาติเนี่ยนะฮะ อือฮึ คือกลไกตรงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการแสดงความน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วล่ะ แต่มันคือแบบว่าการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ที่เลือดเย็น และมองการไกลมากๆ เพื่อเข้าไปควบคุมทิศทาง แล้วก็โครงสร้างความคิดของผู้นำลาวในอนาคตถูกต้องไหมครับ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาจริงๆค่ะ เพราะว่านี่คือการตั้งคำถามที่ตรงจุดที่สุดเลย มันเผยให้เห็นวิสัยทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ล้ำหน้าไปหลายทศวรรษมาก คือเขามองข้ามช็อตไปไกลมาก ใช่ค่ะ การสร้างอิทธิพลที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่การเอาปืนไปจ่อหัวค่ะ แต่คือการประกอบสร้างโครงสร้างทางความคิดหรือ cognitive framework ขึ้นมาใหม่ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเลย โหฟังดูหน้าขนลุกเหมือนกันนะครับ สิ่งที่จีนกำลังทำในบริบทนั้นเนี่ย มันคือการวางรากฐานของการทูตแบบ soft power ข้ามรุ่น หรือ generational soft power diplomacy ค่ะ ก่อนที่ไอ้คำศัพท์เชิงวิชาการพวกนี้มันจะถูกประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยซ้ ถูกต้องค่ะ ก่อนที่โลกจะรู้จักคำว่า soft power ซะอีก และผลลัพธ์ของยุทธศาสตร์นี้ก็ปรากฏชัดเจนมากในปัจจุบัน อย่างที่เราได้เกริ่นไปตอนต้นเลยค่ะ ำที่บอกว่าท่านนายกคนปัจจุบันก็เรียนที่นี่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ คุณสอนไซศรีพันดรนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของเรา รวมถึงประธานสภาแห่งชาติ และรองนายกรัฐมนตรี ล้วนเป็นอดีตนักเรียนจากโรงเรียนน้องน้อย 67 ทั้งสิ้นเลยค่ะ สัมพันธ์ระดับทวิภาคีที่มีรากฐานมาจากความภักดีและความทรงจำวัยเด็กที่ลึกซึ้งมากๆค่ะ เป็นการปลูกต้นไม้ในยุคสงครามเย็น เพื่อหวังผลเก็บเกี่ยวร่มเงาทางยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 เลยนะครับ กลไกนี้ส่งพลังมากครับ ใช่เลยค่ะ ทีนี้พอเราเห็นภาพการวางหมากในลาวอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย เอกสารมันยังเชื่อมโยงให้เห็นอีกนะครับว่าหมากกระดานลับของจีนไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่พรมแดนลาว มันขยายไปที่ไหนอีกคะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมไปทั้งภูมิภาคอินโดจีนเลยครับ โดยเฉพาะในสมรภูมิที่เป็นตัวเปลี่ยนเกม อย่างสมรภูมิเดียนเบียนฟูในปี 1954 ครับ สมรภูมิเรียนเบนฟูเนี่ยมักถูกจดจำในหน้าประวัติศาสตร์ชาติตะวันตก ว่าเป็นความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีของฝรั่งเศสต่อกองกำลังเวียดนามเหนือใช่ไหมคะ ใช่ครับ คนส่วนใหญ่จะจำแบบนั้น แต่ว่ากลไกที่ทำให้กองทัพเวียดนามเหนือ สามารถเจาะทะลวงการป้องกันที่แน่นหนาของฝรั่งเศสได้เนี่ย เบื้องหลังมันมาจากสายส่งกำลังบำรุงลับของจีนเลยนะคะ จริงเหรอครับ จีนส่งอะไรไปช่วยบ้างครับ ข้อมูลระบุชัดเจนเลยค่ะว่าจีนเป็นผู้สนับสนุนรถบรรทุก 200 คัน น้ำมัน 10,000 บาร์เรล ปืนใหญ่ 100 กระบอก แล้วก็ยังมีปืนกลและปืนเล็กยาวอีก 3,000 กระบอก โห จัดเต็มมากครับ ยังไม่หมดนะคะ มีกระสุนอีก 2.4 ล้านนัด กระสุนปืนใหญ่อีก 60,000 นัด พร้อมเสบียงอีก 1,700 ตันค่ะ เดี๋ยวนะครับ ขอเวลาประมวลผลตัวเลขแป๊บฮะ เยอะมากใช่ไหมล่ะคะ ยิ่งไปกว่านั้น จีนยังมีการส่งที่ปรึกษาระดับสูงอย่างเวกัวชิงและเฉินเกิง เข้าไปช่วยวางแผนทางยุทธวิธีแบบใกล้ชิดเลยค่ะ คือลงวิเคราะห์ดูนะครับ ปืนใหญ่ 100 กระบอก พร้อมกระสุน 60,000 นัด ในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชั้นในยุค 1954 เนี่ย อือฮึ มันไม่ง่ายเลยนะครับ ใช่ค่ะ กลไกการทำงานตอนนั้นคือ พวกเขาต้องแยกชิ้นส่วนปืนใหญ่พวกนั้น แบกข้ามเทือกเขาด้วยแรงคนแล้วก็จักรยานครับ โห ใช้จักรยานขนปืนใหญ่ ใช่ฮะ แล้วค่อยเอาไปประกอบใหม่บนยอดเขาที่ล้อมรอบค่ายของฝรั่งเศสเอาไว้ คือนี่ไม่ใช่แค่การส่งความช่วยเหลือธรรมดาแล้ว แต่มันคือการสร้างกลไกความได้เปรียบทางยุทธวิธี ที่ไปทำลายสมการการตั้งรับของฝรั่งเศสแบบราบคาบเลยครับ สุดยอดมากค่ะ แล้วฝ่ายลาวมีฝนช่วยอะไรในสมรภูมินี้ไหมคะ มีครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ฝ่ายลาวก็มีบทบาทสำคัญในการดึงความสนใจศัตรูครับ โดยการเปิดสมรภูมิทางภาคเหนือ แล้วก็ทำลายแนวป้องกันสายน้ำอู่ อ๋อ เพื่อให้กองทัพฝรั่งเศสต้องกระจายกำลังออกไปใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เป็นการทำงานร่วมกันที่เป็นระบบมากๆ แบบสอดประสานกันสุด แล้วความน่าสนใจก็คือเมื่อสงครามบนสนามรบสิ้นสุดลง สงครามบนโต๊ะเจรจาก็เริ่มต้นขึ้นทันทีค่ะ ๆ ใช่ครับ เพราะชัยชนะทางทหารจะไม่มีความหมายเลยครับปราศจากการรับรองทางการทูต ถูกต้องเลยค่ะ ในช่วงที่มีการเจรจาสันติภาพเนี่ย ฝ่ายประเทศลาวยังคงถูกมหาอำนาจชาติตะวันตกมองว่าเป็นเพียงแค่กลุ่มกบฏไร้สถานะนะคะ แบบว่าไม่มีสิทธิ์ไปนั่งร่วมโต๊ะเจรจาในเวทีโลกหรอกอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ เขาไม่ให้ค่าเลย แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น นายกรัฐมนตรีโจเอินไหลของจีนได้ใช้กลไกการทูตที่แยบยลสุดๆเลยค่ะ ท่านโจเอินไหลทำยังไงครับ
ท่านเป็นผู้จัดการเจรจาต่อรองกับฝรั่งเศสและสหภาพโซเวียตอยู่เบื้องหลังค่ะจนสุดท้ายฝ่ายประเทศลาวได้รับการยอมรับสถานะในที่สุดและนำไปสู่การก่อตั้งรัฐบาลผสมได้สำเร็จคือถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนนะครับบทบาทของท่านนายกโจเอินไหลในการประชุมเจนีวาเนี่ยเปรียบเสมือนการทำงานของนักลงทุนสถาบันด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitical venture capitalist เลยครับ โอ้โหเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะคือเหมือนเขากำลังอัดฉีดเงินทุนและความน่าเชื่อถือให้กับสตาร์ทอัพทางการเมืองเล็กๆ อย่างฝ่ายประเทศลาวในตอนนั้น เพราะเขามองเห็นผลตอบแทนในระยะยาวใช่ไหมคะใช่ครับ เพราะเขารู้ดีว่าการผลักดันให้สตาร์ทอัพกลุ่มนี้มีที่นั่ง แล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับสากลเนี่ยจะเป็นการสร้างรัฐกันชน ที่คอยปกป้องพรมแดนทางใต้ของจีนไปได้อีกหลายสิบปีเลยล้ำลึกมากค่ะ ข้อมูลถึงกับระบุเลยนะคะว่าในการประชุมเจนีวาปี 1961 เนี่ยจีนเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมดเลยเหรอครับใช่ค่ะทั้งค่าเดินทางและค่าที่พักให้กับคณะผู้แทนของลาวที่เดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ด้วยแบบว่าเลี้ยงปูเสืออย่างดีเลยถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมนะคะจะเห็นว่าความชอบธรรมบนเวทีโลกหรือ international legitimacy เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะครับแต่มันเป็นโครงสร้างที่ต้องอาศัยการผลักดันการค้ำยันและต้องมีคนให้ทุนสนับสนุนจากมหาอำนาจอยู่เบื้องหลังค่ะคือต้องมีคนคอยแบ็กอัพให้ว่างั้นเถอะใช่ค่ะแน่นอนว่าการขับไล่อิทธิพลตะวันตกออกจากอินโดจีนเนี่ยต้องอาศัยความชาญฉลาดและบารมีของผู้นำอย่างโฮจิมินห์หรือวงเหยียนยาบแต่ลองคิดดูนะคะหากพวกเขาขาดสายส่งกำลังบำรุงขาดปืนใหญ่จากจีนขาดการสนับสนุนทางการทูตจากโซเวียตและขาดการเบี่ยงเบนความสนใจทางยุทธวิธีจากฝั่งลาวสมการทางประวัติศาสตร์ก็คงไม่ออกมาหน้าตาแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันแน่ๆถูกต้องค่ะและนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆครับคุณผู้ฟังเพราะเมื่อเรานำข้อมูลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งอาวุธและก็การสร้างสายสัมพันธ์ข้ามรุ่นมารวมกันเนี่ยพอลองกดปุ่ม fast forward ข้ามเวลามาสู่โลกปัจจุบันปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าหยาดเหงื่อและกลยุทธ์ที่บรรพบุรุษเขาลงทุนไว้ในวันนั้นเนี่ยมันกำลังกลายมาเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในวันนี้เลยครับอ๋อเห็นด้วยเลยค่ะในปี 2017 เนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวสุนทรพจน์ที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ส่วนนี้ไว้อย่างน่าสนใจเลยนะคะท่านกล่าวว่ายังไงบ้างครับท่านระบุว่าการเสียสละของทหารจีนในยุคนั้นคือการสร้างอนุสรณ์สถานแห่งมิตรภาพด้วยเลือดและชีวิตค่ะฟังดูตรงพลังและก็ลึกซึ้งมากนะครับสุนทรพจน์ที่ว่ามานี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่วาทกรรมทางการเมืองลอยๆนะคะแต่มันเป็นตัวเชื่อมโยงเชิงสัญลักษณ์ที่สอดคล้องกับตัวเลขทางสถิติในปัจจุบันอย่างสมบูรณ์แบบเลยตัวเลขสถิติพวกนี้บอกอะไรเราบ้างครับตัวเลขจากการเปิดเผยล่าสุดระบุว่านับตั้งแต่ปี 1989 เป็นต้นมาจีนได้อัดฉีดเม็ดเงินลงทุนในลาวผ่านโครงการต่างๆไปแล้วมากกว่า 900 โครงการเลยค่ะโห900 โครงการมูลค่ารวมประมาณเท่าไหร่ครับคิดเป็นมูลค่าสะสมสูงถึง 1.8 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ 18,000 ล้านดอลลาร์ใช่ค่ะทำให้จีนผงาดขึ้นเป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งจาก 53 ประเทศที่ไปลงทุนในลาวเลยนอกจากนี้จีนยังเป็นคู่ค้ารายใหญ่อันดับ2ของลาวด้วยนะคะตัวเลขการค้าน่าจะมหาศาลแน่ๆมูลค่าการค้าระดับ 8.23 พันล้านดอลลาร์ค่ะซึ่งมีอัตราการเติบโตสูงถึงเกือบ 16% เมื่อเทียบกับปี 2023 เลยแล้วผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่สุดที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ในทศวรรษนี้ก็หนีไม่พ้นรถไฟความเร็วสูงลาวจีนถูกไหมครับใช่เลยค่ะรถไฟสายนี้เพิ่งเปิดใช้งานไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 2021 ภายใต้ยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative หรือ BRI นั่นเองคือพอลงเอาภาพในอดีตมาเทียบกับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความย้อนแย้งที่น่าตื่นตะลึงมากเลยนะครับยังไงคะก็จากยุคสมัยหนึ่งที่ชายชะกัน250 คนต้องใช้เวลาเดินเท้าย่ำโคลนลุยป่าถึง2 เดือนเต็มๆอ๋อที่ว่าแบกอาวุธข้ามชายแดนกันนั่นน่ะเหรอคะใช่ครับตัดภาพมาที่ปัจจุบันโครงข่ายรางรถไฟแห่งนี้ได้ทำหน้าที่ขนส่งผู้โดยสารไปแล้วมากกว่า50 ล้านคนเลยนะครับโหจาก200 กว่าคนเป็น50 ล้านคนและยังเปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวสากลอีกเกือบครึ่งล้านคนจาก112 ประเทศทั่วโลกเลยปรากฏการณ์นี้เป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนเลยนะคะว่านโยบายต่างประเทศของรัฐมหาอำนาจเนี่ยคือสายทานที่มีความต่อเนื่องยาวนานมากๆเห็นภาพเลยครับ
รถไฟความเร็วสูงที่กำลังวิ่งเจาะทะลุหุบเขาในวันนี้ เอาเข้าจริงๆแล้ว มันกำลังวิ่งทับซ้อนอยู่บนเส้นทางสายภูมิรัฐศาสตร์ที่ทหารช่างของจีน เคยใช้ความยากลำบากและแลกมาด้วยเลือดเมื่อกว่า 60 ปีก่อนเลยนะคะ มันคือเส้นทางเดียวกันเลย ใช่ค่ะ การเปลี่ยนผ่านรูปแบบจากยุทโธปกรณ์ทางทหาร มาสู่โครงข่ายทางเศรษฐกิจเนี่ย เป็นเพียงการปรับเปลี่ยนเครื่องมือให้เข้ากับยุคสมัยเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่ากลไกและก็เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในการหลอมรวมภูมิภาคก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ คือทำไมการมานั่งอ่านบันทึกประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยฝุ่น แล้วก็ถูกปิดเป็นความลับมาถึง 50 ปีเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่พวกเราในยุคนี้ต้องหยิบมาทำความเข้าใจกันด้วย อืเป็นคำถามที่ดีค่ะ คำตอบก็คือ เพราะระเบียบโลก ความสัมพันธ์ระดับทวีภาคี หรือแม้แต่ไอการชิงไหวชิงพริบทางเศรษฐกิจที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ถูกเนรมิตขึ้นมาใหม่ ในการประชุมสุดยอดเมื่อปีที่แล้วหรอกครับ อ๋อ แต่มันถูกปูทางมานานแล้ว ใช่ครับ มันถูกหล่อหลอมขุดเจาะแล้วก็ฝังรากลึกมาจากปฏิบัติการลับในอดีตทั้งสิ้นเลยครับ การทำความเข้าใจกลไกของอดีตอย่างถ่องแท้จึงเป็นเสมือนแว่นตาที่ช่วยให้เรามองทะลุความซับซ้อนของนโยบายในปัจจุบันได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงทางการค้า หรือว่าการขยายอิทธิพลผ่านโครงสร้างพื้นฐานข้ามชาติต่างๆ ทุกการเคลื่อนไหวในวันนี้ล้วนมีฟันเฟืองทางประวัติศาสตร์คอยขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังเสมอครับ อืม จริงค่ะ ก่อนที่เราจะปิดการสนทนาวิเคราะห์เจาะลึกในครั้งนี้นะครับ มันมีข้อมูลชิ้นหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในช่วงท้ายของเอกสาร ซึ่งผมมองว่าเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่มารวบรวมทุกมิติที่เราคุยกันมาในวันนี้เลยครับ ข้อมูลอะไรเหรอคะ คือท่ามกลางความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เสียงหวูดรถไฟความเร็วสูงที่กึกก้องไปทั่วประเทศลาวในปัจจุบันเนี้ยทุกวันนี้ยังมีร่างของทหารจีนอีกกว่า 200 นายที่ไม่เคยได้เดินทางกลับบ้านเกิดครับ โห น่าเศร้าจังเลยนะคะ พวกเขายังคงนอนหลับไหลอย่างสงบอยู่ในสุสาน3 แห่งบนแผ่นดินลาวครับ คือที่เมืองไซ เมืองนาโมแล้วก็ที่คังไข อือฮึ โดยมีข้อความจารึกหน้าหลุมศพที่ทรงพลังมากๆ เขียนเอาไว้ว่า เลือดที่เจ้าสู้รบกับพวกเรายังอบอุ่น มิตรภาพจีนลาวจะยืนยงอยู่ตลอดไป เป็นการจารึกที่สะท้อนถึงการเสียสละระดับปัจเจกบุคคล ที่ถูกแปรสภาพเป็นสายใยยึดโยงระดับรัฐได้อย่างแยบยลมากๆค่ะ ฟังแล้วขนลุกเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่น่าขบคิดแล้วก็ต้องตีความกันต่อไปอย่างยิ่ง คือถ้าหากพวกเรานำภาพของสุสานทหารที่ฝังร่างของผู้เสียสละนับร้อยนายบนผืนดินนี้ มาวางซ้อนทับกับภาพของเด็กน้อยวัย6 ขวบ ที่ถูกส่งไปฟูมฟักในโรงเรียนของประเทศผู้ให้การสนับสนุน ค่ะ จนเขาเติบโตกลายมาเป็นผู้นำระดับสูงสุดของประเทศในวันนี้เนี่ยโครงสร้างความผูกพันทางอารมณ์ ประวัติศาสตร์ และก็อุดมการณ์ที่ฝังรากลึกถึงระดับกลไกทางความคิดขนาดนี้ มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางนโยบาย และชี้ชะตาความสัมพันธ์ข้ามชาติ ในมิติที่ลึกล้ำเกินกว่าที่สนธิสัญญาทางเศรษฐกิจ หรือตัวเลขการค้าใด ๆ จะสามารถอธิบายได้หรือไม่ นี่คือคำถามสำคัญที่ประวัติศาสตร์หน้าทับซ้อนนี้ ทิ้งไว้ให้เราค้นหาคำตอบต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ